สวัสดีค่ะได้เวลารายการ Food Fit for Fun แล้วนะคะดิฉันพัชรีรักษาวงศ์คินสเปเกอร์ค่ะใกล้จะสิ้นปีกันแล้วนะคะก็มีเรื่องราวเหตุการณ์ต่างๆที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นบนโลกของเราเนี่ยนะคะก็จะมีข่าวเรื่องของพายุไต้ฝุ่นหลายลูกเลยนะคะที่เข้าถล่มประเทศญี่ปุ่นในช่วงกลางปีที่ผ่านมาแล้วค่ะวันนี้ก็เลยมีคำศัพท์ภาษาอังกฤษที่เกี่ยวข้องกับพายุมาฝากกันค่ะคุณผู้ชมเคยสงสัยกันบ้างไหมคะว่าพายุ depression พายุโซนร้อน hurricane หรือว่าไซโคลนไต้ฝุ่นเนี่ยมันแตกต่างกันอย่างไรพายุ depression พายุโซนร้อนหรือว่า hurricane ไซโคลนไต้ฝุ่นเนี่ยทั้งหมดแล้วเนี่ยมันก็คือพายุหมุนเขตร้อนหรือว่า tropical cyclone ซึ่งก็คือพายุนะคะที่พัฒนามาจากหย่อมความกดอากาศต่ำในมหาสมุทรละค่ะโดย depression ก็จะเป็นพายุที่กำลังอ่อนที่สุดจากบรรดา tropical cyclone ทั้งหมดนะคะถ้ารุนแรงขึ้นมาอีกระดับหนึ่งขึ้นมาอีกหน่อยนะคะจะเรียกกันว่า tropical storm หรือว่าพายุโซนร้อนค่ะส่วน hurricane ไต้ฝุ่นแล้วก็ไซโคลนเนี่ยก็คือ tropical cyclone ขนาดใหญ่ที่มีกำลังแรงมากเลยทีเดียวนะคะสร้างความเสียหายได้แบบยับเยินเลยก็ว่าได้ค่ะขึ้นอยู่กับสถานที่เกิดพายุอีกด้วยนะคะถ้าเกิดขึ้นนะคะในมหาสมุทรแปซิฟิกเหนือฝั่งเอเชียค่ะซึ่งก็คือแบบแถบจีนเกาหลีญี่ปุ่นแล้วก็ทะเลจีนใต้เนี่ยเราก็จะเรียกพายุว่าพายุไต้ฝุ่นหรือว่าไต้ฝุ่นแต่ถ้าเกิดในมหาสมุทรแปซิฟิกฝั่งอเมริกาและมหาสมุทรฝั่งแอตแลนติกเนี่ยนะคะเราก็จะเรียกกันว่าเป็นเฮอริเคนส่วนพายุไซโคลนหรือว่า cyclonic storm ก็จะเกิดในมหาสมุทรอินเดียและในภาษาอังกฤษเนี่ยนะคะเราก็จะเรียกกันสั้นๆเลยว่าเป็น cyclone ค่ะคราวนี้เราจะมาดูสำนวนกันบ้างค่ะ a storm is brewing ถ้าแปลตรงตัวเลยนะคะความหมายก็คือพายุเนี่ยกำลังจะมาแต่ในสำนวนนี้เนี่ยจะมีความหมายว่ากำลังอยู่ในอารมณ์ขุ่นมัวกำลังจะเกิดปัญหาตามมาเหมือนกับว่าพายุที่กำลังจะเกาะตัวนั่นแหละค่ะเอาละค่ะวันนี้หมดเวลาแล้วต้องขอบคุณ CT Bright Holdings แล้วก็ True Visions ที่สนับสนุนรายการอยู่นะคะขอบคุณคุณผู้ชมด้วยที่ติดตามชมรายการมาโดยตลอดค่ะวันนี้หมดเวลาเพียงเท่านี้สวัสดีค่ะสนับสนุนโดย Food Fit for Fun